Yeah BM Studio Yeah What up Yeah บางทีอาจารย์ทำใจเย็นๆแล้วฟังหนูสักหน่อยบางวันที่ไม่เจอทำให้อาจารย์ต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆอาจารย์จะคิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ก่อนนั้นหนูจะทำอะไรหนูใจถึงสปอร์ตอนนี้หนูจะทำอะไรอาจารย์ก็หายตลอดไม่อ่านไม่ทำมูจะเที่ยวแล้วจะรู้ได้ไงต้องลองไปกันไปเลยดีไหมก็เครื่องมันแฮงไม่งั้นต้องใช้ 8P งานมันล่มเพราะวิจัย IOC อยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่วิจัยทำแค่นั้นหนูก็ทราบอาจารย์นั้นอยู่ตรงนั้นหนูจะไปหาแน่ๆอาจารย์นั้นอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเลยไปหาแน่ๆยังไงก็มันวิจัยไม่ไหวก็แค่อยากถามแล้วก็อยากรู้ว่างานจะผ่านบ้างไหมมันยากแค่นี้แต่เหมือนใครๆก็ยังไม่รู้อาจารย์วันนี้ไปดูงานใครหาไม่เจออยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์พระอาจารย์กลับมาได้ไหมมีหนูมีงานไม่ว่างานนั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไรก็เจอจาช่วยดูงานเราบางทีอาจารย์ทำใจเย็นๆแล้วฟังหนูสักหน่อยบางวันที่ไม่เจอทำให้อาจารย์ต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆอาจารย์จะคิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้ก็เครื่องมันแฮงไม่งั้นต้องใช้ 8P งานมันล่มเพราะวิจัย IOC อยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่วิจัยทำแค่นั้นหนูก็ทราบอาจารย์นั้นอยู่ตรงนั้นหนูจะไปหาแน่ๆอาจารย์นั้นอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเลยไปหาแน่ๆยังไงก็มันวิจัยไม่ไหวก็แค่อยากถามแล้วก็อยากรู้ว่างานจะผ่านบ้างไหมมันยากแค่นี้แต่เหมือนใครๆก็ยังไม่รู้อาจารย์วันนี้ไปดูงานใครหาไม่เจออยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์พระอาจารย์กลับมาได้ไหมมีหนูมีงานไม่ว่างานนั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไรก็เจอจาช่วยดูงานเราโอ้